Nice throw อุ้ยต้อง3 อันเองเดี๋ยวยืนเดี๋ยวจับลูก1 2แล้วก็ปล่อยนะ1 2 Nice approach เอาใหม่โอ้ไปนี่1 2 3เดี๋ยวนี่ You cheated ตรงนี้เอาโยนเลย1 2 3โยนเลยนี่ไม่โยนอย่างนี้จะตกไหม1 2 3โยนมันใกล้ไป You cheated โอ้ สลับกันเร็วย้อน1 2 3ย้อน Nice approach เอาใหม่มาเร็วมาเร็วเอาโยนเองนะ1 2 3โยนให้โดนขวดน้ำโยนขวดน้ำเลยเอา1 2 3 Nice throw เอาไม่มีคนขี้โกง You cheated กรรมการเห็นนะ พี่กอง อายุกับมาม่า1 2 3 2 3ยกโอ้ย โอ้ You cheated ได้ไหม เฮ้ย You cheated